จริงๆอยากจะขอบคุณพวกเขามากๆครับอยากจะบอกว่าทุกคนมักจะบอกเสมอว่าทุกคนรักผมทุกคนคอยสนับสนุนผมแต่ว่าผมก็อยากบอกพวกเขาเหมือนกันว่าสิ่งที่พวกเขารู้สึกผมก็รู้สึกกับพวกเขาเหมือนกันครับพูดถึงกาบเหเรือนี่แอบอยากฟังเหมือนกันเนี่ยปางเสด็จห่างประเวทดาวชลาลัยทรงรัตนะพิมานชัยจริงแก้วอะไรต่อจำไม่ได้แล้วครับ เฮียเป็นคนที่อยู่กับผมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริงๆครับแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่มีเฮียก็ไม่มีผมเหมือนกันครับคือเฮียเนี่ยเป็นถ้าให้ผมนิยามความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเฮียก็ไม่รู้จะนิยามว่าอะไรครับเพราะว่าเหมือนเขาเป็นทุกอย่างให้เราเลยครับจริงเขาเป็นคนสำคัญมากเลยนะแล้วก็เป็นคนสำคัญที่อยากจะมาเล่าเรื่องนุ้นิวอะมา มาด้วยสวัสดีครับผมโจปารันเจมส์จิตตรงครับคุณอยู่กับรายการแชร์สู่แชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงเข้ามาพูดคุยในหลายเรื่องราวของเขานะครับก่อนอื่นใครตรงนี้ subscribe The Standard Pop แล้วก็บอกทุกคนเรื่องแชร์สู่แชร์ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งต้องบอกว่าพิเศษจริงๆเพราะว่าเขาคนนี้มีความมหัศจรรย์หลายอย่างในชีวิตนักแสดงนักร้องหรือแม้แต่บุคลิกที่น่าสนใจผมกำลังอยู่กับนุนิวครับสวัสดีครับนุนิวสวัสดีครับดีใจมากที่มาวันนี้ครับแล้วก็เข้าใจหลายรายการแล้วที่พิธีกรบอกว่าทำไมเจอนุนิวแล้วมันดูน่ารักน่าหยิกแก้มไปหมดจริงจริงเหรอครับจริงครับผมหยิกได้นะครับให้ผมหยิกครับหยิกได้ครับอย่าเลยครับเดี๋ยวแก้เป็นรอยวันนี้จะมาคุยกับนุนิวหลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกอยากชวนคุยก่อนเลยว่าหลังจากเปิดซิงเกิลแรกมาแล้วอะหมอนอิงเนาะเราว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่บ่อยที่เราจะเห็นการขึ้นอันดับ iJoy หรืออันดับต่างๆไปหลายประเทศทั่วโลกไปกันยังไงครับนะโอ้โหน่าภูมิใจนะจริงๆภูมิใจมากๆครับหมอนอิงเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญกับผมมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเคยเห็นผมร้องเพลงมาก็หลายเพลงแล้วแหละครับ cover นู่นนี่นั่นใช่ครับมีเพลงอย่างไม่ว่าจะรักแท้แล้วก็หรือไอ้คนน่ารักหรือว่า How You Feel จากซีรีส์ครับก็ทั้งหมดจะเป็นเพลงจากซีรีส์หรือละครหมดเลยครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับเป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงของผมจริงๆครับผมชอบมากเลยในสุดก็มีเพลงของเราเพลงของเราเองรู้สึกยังไงอะได้ร่วมงานกับนักแต่งเพลงมากฝีมืออย่างพี่แอมด้วยครับซึ่งผมชอบสไตล์ของพี่แอมมากๆครับรู้สึกโหมันผมจริงๆผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วเราไม่คิดว่ายังไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ครับเพลงของตัวเองครับซึ่งเป็นเพลงที่ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเยอะเหมือนกันครับเพลงนี้ผมตั้งใจทำมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่พอรู้ว่าแฟนคลับแฟนๆชอบแฟนๆซัพพอร์ตดันน้องหมอนอิงขึ้นไปเต็มที่มากๆซึ่งเป็นซิงเกิลแรกด้วยและแฟนๆก็ช่วยกันเต็มที่มากๆซึ่งแบบมันภูมิใจครับเราเห็นบรรยากาศของการช่วยกันดันใช่ไหมใช่ครับผมก็อยากขอบคุณพวกเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเขาก็มีงานของเขาอยู่แล้วแล้วเขายังต้องสละเวลามาทำเพื่อผมอีกโปรยประโยคนี้ไปยิ่งวันนี้ปั่นอยู่กันเนี่ยวันนี้กำลังปั่น EP นี้อยู่แล้วเนี่ยฝาก EP นี้ด้วยนะครับครับผมอ้าวแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงหมอนอิงอ่ะเราอยากชวนไปถึงนักร้องต้องเรียกคุณว่านักร้องแหละเพราะนี่คือคุณมีซิงเกิลแรกนะครับฝันในการที่จะอยู่ในฟรอนต์แมนในการเป็นนักร้องจริงๆของนุนิวอ่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตั้งแต่เด็กเลยครับจริงๆผมมาชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่ได้ชอบร้องให้คนอื่นฟังครับชอบร้องอยู่คนเดียวครับใช่จะชอบห้ามเพลงของตัวเองไปนี่แหละครับที่ไม่ร้องให้คนอื่นฟังเพราะว่าเราไม่มั่นใจครับว่าเสียงของเราแบบมันโอเคหรือเปล่าแล้วเวลาร้องก็จะไม่ได้ร้องถ้าอยู่กับคนอื่นจะไม่ร้องออกมาเป็นคำเลยครับจะแค่แบบอยู่ในคออย่างเดียวครับสมัยเด็กๆชอบร้องหรือชอบฮัมเพลงอะไรครับเมื่อก่อนผมชอบตอนที่ไปโรงเรียนครับทุกเช้าคุณพ่อจะไปส่งครับด้วยความสไตล์คุณพ่อจะชอบฟังเพลงเพื่อชีวิตหน่อยแต่ว่าคุณพ่อก็จะมีเปิดเพลงแบบผมชอบเพลงนี้มากครับที่ร้องว่า
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาจะรีเควสคุณพ่อทุกวันเลยว่าขอเพลงนี้ได้ไหมอ้าวนั่นแสดงว่าไม่กล้าร้องให้คนอื่น แต่ถ้าอยู่กับพ่อก็จะเป็นเซฟโซนจริงๆครอบครัวเป็นเซฟโซนอยู่แล้วครับแต่ว่าเราเขินพอโตขึ้นมาผมก็ไม่รู้ทำไมครับเริ่มเขินขึ้นเริ่มขี้อายขึ้นกว่าเดิมครับทั้งที่ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อบอกว่าตอนเด็กๆผมซนแบบแบบเป็นคนพูดมากพูดเยอะมากด้วยแล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นด้วยครับแบบแกล้งเล่นๆแกล้งหยอกอย่างเงี้ยครับแต่พอโตขึ้นเรารู้สึกว่าขี้อายขึ้นกลับมาเรื่องนี้นึงเรื่องเพลงนิดนึงแล้วเราชอบเพลงในเด็กค่ะมันเคยมีความฝันไหมหรือว่าเราได้ทำอะไรเพื่อที่แบบให้วันหนึ่งฉันจะเป็นนักร้องไหมมันมีเรื่องราวแบบนั้นในการเดินทางไหมครับมีครับจริงๆก็ตั้งแต่เด็กที่ผมชอบร้องคนเดียวใช่ไหมครับจนกระทั่งจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราชอบใช้เสียงคือตอนช่วงมัธยมครับตอนประถมผมไม่เคยมีกิจกรรมอะไรที่ใช้เสียงเลยครับร้องเพลงก็ไม่เคยครับตอนประถมแต่ว่าตอนมัธยมเนี่ยจะเริ่มมีการอย่างตอนม.1 ผมไปแข่งอ่านทำนองสนอของแค่ในโรงเรียนนี่แหละครับไม่ได้ไปแข่งข้างนอกครับใช่ตอนนั้นก็แข่งมาแล้วก็ได้ที่เหมือนจะได้รางวัลชนะเลิศของแค่ระดับม.ต้นนะครับใช่แล้วก็นับจากนั้นก็รู้สึกว่าเราชอบแนวนี้เหมือนกันนะอ่านทำนองสนอครับแล้วพอมาม.ปลายคุณครูก็มีให้ไปอ่านทำนองสนออย่างเงี้ยหลายครั้งครับแล้วก็มีพาไปแข่งกาบเหเรือข้างนอกด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมแบบมันก็เหมือนการร้องเพลงครับการร้องเพลงผมชื่นชอบอยู่แล้วตรงนี้ก็เริ่มชอบแล้วพูดถึงกาบเหเรือนี่แอบอยากฟังเหมือนกันเนี่ยก็ได้ครับได้เลยเหรอได้ครับคุณจำได้เลยเหรอครับเพราะว่าล่าสุดเพิ่งตอนที่ไปเดินสายโปรโมทเพลงหมอนอิงครับมีเปรยไปนิดหน่อยครับใช่แต่ว่าอันนี้ที่เป็นเหเรือยังไม่เคยทำให้แฟนๆดูในรายการไหนเลยครับผมชอบคำนี้มากเลยไม่ทำให้แฟนๆในรายการไหนดูเลยอยากดูเลยครับ แต่ว่าจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับจะเป็นนิดหน่อยปางเสด็จประเวทดาวชลาลัยทรงรัตนะพิมานชัยกิ่งแก้วอะไรต่อจำไม่ได้แล้วครับ น่าจะประมาณนี้ครับส่วนจุดเปลี่ยนจริงๆคือตอนที่เข้ามาดูมันดีครับตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้กล้าร้องให้คนอื่นฟังครับตอนนั้นเหมือนพี่ฮอฟได้ยินผมฮัมเพลงอยู่ครับฮัมเฉยๆเป็นสไตล์อย่างที่บอกว่าชอบฮัมคนเดียวใช่ครับตอนนั้นก็ยังฮัมอยู่ไม่กล้าร้องครับเมื่อไม่นานวันนี้ครับผมก็แบบสงสัยว่าทำไมตอนนั้นพี่ฮอฟถึงตัดสินใจให้ผมไปลองร้อง cover เพลงดูลงช่อง YouTube ครับพี่อ๊อฟก็เลยบอกว่าเหมือนตอนนั้นที่พี่อ๊อฟได้ยินผมฮัมเพลงแล้วพี่อ๊อฟรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีสไตล์การร้องอะไรสักอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นครับแล้วก็ดูพอไปได้กับการร้องเพลงนะก็เลยลองให้ไปฝึก cover จนช่วงแรกๆก็มีงานที่เป็นช่วงที่ผมไปออกงานช่วงแรกๆเลยครับเราได้เห็นนางแบบเป็นงานเดินแบบครับเหมือนเราได้เห็นพี่ๆนางแบบเดินแบบแล้วมีนักร้องด้วยเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปยืนบนเวทีวันนั้นจังสักวันหนึ่งถ้าเราได้ไปยืนตรงนั้นหรือว่าได้ไปเดินแบบหรือว่าไปร้องเพลงก็ได้น่าจะเป็นอะไรที่เติมเต็มความฝันของเราเหมือนกันครับแล้วมันก็ค่อยเดินมาถึงวันนี้เนาะค่อยๆมาเรื่อยๆครับค่อยๆมีเพลงค่อยๆรู้สึกว่าเราก็ไปทางสายร้องเพลงได้นะเราน่าจะทำได้อยู่แล้วก็จนถึงแบบหมอนอิงในวันนี้ครับเวลาตอนนี้เราร้องเพลงของตัวเองแล้วมีคนฟังครับมันเป็นซิงเกิลของเราจริงๆแล้วพอมีออเดียนซ์มีคนฟังที่เป็นแฟนเพลงของเรามันไกลจากสิ่งที่เราเคยจินตนาการไว้ในความฝันในอดีตขนาดไหนในอดีตไม่เคยคิดว่าตัวเองทำได้ครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถร้องเพลงให้คนอื่นคนเยอะๆฟังขนาดนี้ได้ครับทุกวันนี้ก็จะมีแฟนๆไปฟังผมร้องเพลงตามงานอย่างนี้ครับแต่เมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยครับในวันนี้ก็โตขึ้นแล้วครับ ทำได้บ้างแล้วครับแต่ว่ายังมีอะไรต้องฝึกอีกเยอะเลยครับ
ด้วยความที่แฟนคลับของนุนิวครับมีหลายสัญชาติมากเลยเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบว่าเราอยากฟังนุนิวร้องเพลง ครับ หลายๆภาษาจังเลยให้สักเพลงด้วยครับอยากร้องเป็นอะไรตอนนี้ เพลงเกาญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีก็ดี ผมนั่งกับคุณได้ 5 ชั่วโมง ครับ ได้ฟังคอนเสิร์ตไม่เสียเงินผมชอบอยู่แล้ว เกาหลีละกันครั ครับ บผม สักเพลงเอาของพี่อายุละกันครับเพลงนี้แต่เพลงนี้เคยร้องมานานมากโหตั้งแต่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับ แต่ร้องลง TikTok เฉยๆเล่นๆครับเพลงอ่านว่าอะไรนะ BB มั้งครับ BBI BBI Yellow CARD is a 너무 뭉친 봄이야 babe 매 너는 여기까지 is my Please keep the la Hello to PID 그저 넘으면 정색이야 babe Stop it 거리 유지해 cause we don't know Come on we don't anything โอ้ท่านผู้ชมครับผมบอกว่าอยากบอกก่อนแบบแรกนะนี่คือ9โมงครับ9โมงซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบไม่ใช่ร้องกันง่ายๆอ่ะ ช่วงเวลาอันตรายสำหรับคนที่ชอบร้องเพลงครับ เพราะมากเลยครับ ขอบคุณครับ สุดยอดมากเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราเคยได้ยินมาว่าน้องนิวเนี่ยมีความฝันอย่างหนึ่งในการที่จะพากย์เสียงการ์ตูนโดยเฉพาะการ์ตูนดิสนีย์การ์ตูนที่มีคาแรคเตอร์น่ารักเราเคยฟัง cover part of your world ใช่ไหมไปแล้ ครั ว บ อยากฟังเวลาแบบน้องนิวพากย์เสียงตัวละครแต่อะล็อกอะไรก็ได้ที่เราแบบชอบมากสัก ครับ ท่อนหนึ่งหรือยังไงก็ได้ฮะจะเป็นเรื่องไหนครับน้องนิว เมื่อกี้แอบคิดมาครับ เป็นแต่เป็นเรื่องแบบที่ไม่ใช่เจ้าหญิงครับ เป็น มิกกี้เมาส์ครับ มิกกี้เมาส์เหรอ ผมชอบประโยคนึงของมิกกี้เมาส์มากๆครับน้ำเสียงเขามีเอกลักษณ์มากเลยครับ ตัว ที่เป็น มิกกี้ ที่เป็น เลยใช่ไหม ใช่ครับ ผมชอบตอนที่เขาสวัสดีผมมิกกี้เมาส์ครับจะเป็นแบบสวัสดีผมมิกกี้เมาส์วันนี้มาสัมภาษณ์กับทาง The Standard Pop ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปฟังน้องหมออิงกันนะครับ เอากลับมาเป็นเรื่อง กลับมาเป็นเรื่องตัวเองได้อย่างสวยงามครับผม คุณนี่ไม่ธรรมดา โอเค ผมจะรอวันที่คุณพากย์เสียงการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งเอาใหม่สัก15 เรื่อง 15 เรื่อง 15 เรื่องผมจะร โอ้ อวัน สาธุครับ สา ขอ ธุ ให้ ด้วยครับ มีโอกาสนั้นครับ ครับผมอ่ะงั้นเราขอชวนเดินทางเข้าไปในชีวิตนิวต่อ เมื่อกี้เรา ครับ มีการพูดเรื่องชีวิตวัยเด็กประมาณหนึ่งแล้ว เราพอรู้นิวเคยเล่าว่าอยู่กับคุณตาคุณยายตอนเด็กๆ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ สมัยเด็กๆนิวเติบโตมาแบบไหนครับบรรยากาศในบ้านเป็นยังไง ตอนเด็กๆก็ผมมาเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆ ที่ครอบครัวมีความอบอุ่นครับ แล้วก็เราเป็นเด็กที่ได้รับความรักจากครอบครัวเสมอๆเลยครับ ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมจะเติบโตมากับคุณยาย คุณตาคุณยายซะมากกว่าครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องออกไปทำงานทุกๆวันเลย ตอนนี้พูดถึงแล้วก็ยังคิดถึงคุณยายอยู่เลย เพราะว่าคุณยายเสียไปแล้วครับ คิดถึงมากๆ แบบพอเรานึกย้อนกลับไปถึงบ้านคุณยายที่เราเคยอยู่ แล้วมีคุณยายนอนอยู่ คุณยายชอบนอนอยู่กลางบ้านครับแล้วก็จะมีหมอนสามเหลี่ยม หรือหมอนแบบสี่เหลี่ยมแบบเหมือนหมอนสมัยก่อนเนี้ยครับ ไม้อิง เขาก็จะนอนใช่ครับเขาจะนอน อย่างนี้อยู่กลางบ้านดูทีวี พอนึกแล้วแบบคิดถึงมากๆเลย แต่วันนี้ก็ทำได้แค่คิดถึงครับโอ้ยพูดแล้วเศร้าเลยเปลี่ยนเรื่องดีกว่า โอ้ยคุณยายรู้อยู่แล้วครับ ตอนนี้เห็นหลานเติบโตมาเบอร์นี้ แข็งแรงด้วยแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแรกๆที่เราเคยเห็นนิวออกสัมภาษณ์รายการวันนี้พูดเก่งขึ้นเยอะมากเลย อ๋อถ้าเทียบจากช่วงแรกๆคิดว่าตัวเองขี้เมาขึ้นเยอะครับ คิดว่าขึ้นเยอะเลยครับ พูดค่อนข้างพูดอาจจะด้วยความมั่นใจครับความมั่นใจที่มีเพิ่มขึ้นจากตอนแรกเยอะมากๆเลยครับ ตอนแรกเราเขินเราอายเราไม่กล้าพูดครับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรด้วยครับ นี่คือสิ่งที่อยากถามเพราะช่วงแรกๆเราเห็นนิวให้สัมภาษณ์ครับแล้วมันจะมีประโยคนึงจากนิวหลายๆครั้งว่า เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในวันนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองกับต้องมาแสดง ซึ่งมันอยู่คนเราฝั่งเลยเนาะเวลาเราเข้าฉากอะไรมันต้องการความมั่นใจในตัวเอง พอสมควรเลยฮะและนิวในวันที่ยังเป็นเวอร์ชั่นนั้นนะเราต้องแสดงและเป็นตัวเมนของการแสดงด้วยในวันนั้นน่ะในจุดเริ่มต้นมันยากขนาดไหนอะ โอ้ยากเลยครับ ตอนนั้นกดดันแล้วก็เครียดมากครับ เพราะด้วยอย่างเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องซีรีส์เป็นซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับและแฟนนิยายเรื่องนี้เยอะมากๆครับเพราะว่าเป็นนิยายดังด้วย แล้วเราได้เล่นคู่กับเฮียซึ่งเฮียเนี่ย
เขามีชื่อเสียงมาอยู่แล้วมีแฟนคลับอยู่แล้วด้วยแล้วเราใหม่มากๆเราไม่เคยทำอะไรสักอย่างเลยครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ความมั่นใจเรามากขึ้นอาจจะด้วยเราก็มีการเวิร์กช็อปด้วยครับมีการละลายพฤติกรรมเหมือนถ้าเวิร์กช็อปช่วงแรกๆผมจะไม่เปิดเลยครับอย่างสมมุติว่าให้ตะโกนในห้องเนี้ยเราก็ไม่กล้าครับไม่กล้าตะโกนเลยณวันเริ่มต้นนะใช่ครับเราไม่กล้าทำอะไรที่ค่อนข้างที่แบบเอ็กซ์เพรสออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับแต่เรารู้สึกว่าการที่จะต้องเป็นนักแสดงการที่ต้องอยู่หน้ากล้องสิ่งแรกเลยที่ต้องมีคือความมั่นใจครับต้องมีมากๆเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถทำผลงานให้ดีออกไปได้เราก็เลยต้องบอกตัวเองต้องฮึบยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับบอกตัวเองตลอดว่าเราทำได้เพราะถ้าเรามีในหัวแล้วว่าเราทำไม่ได้แน่เลยเรากลัวจังอายจังยังไงก็ทำไม่ได้ครับอย่างเงี้ยครับแล้วก็สั่งสมความมั่นใจมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ครับอย่างสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นจนถึงวันนี้เป็นเพราะแฟนๆด้วยครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำผลงานออกไปเราก็จะมีความไม่มั่นใจอยู่แล้วแหละแต่ที่เราได้ความมั่นใจมากขึ้นเพราะแฟนๆมีฟีดแบ็กที่ทางบวกค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอย่างเรื่องร้องเพลงอย่างเงี้ยครับพอผมปล่อยเพลงออกไปแฟนๆก็มาชื่นชอบหรือว่ามาชมอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นหรือว่าเวลาที่เราไปร้องเพลงตามงานต่างๆแล้วแฟนๆช่วยร้องเพลงหรือว่าปรบมือส่งเสียงเชียร์กรี๊ดให้อย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราโอเคยืนอยู่บนเวทีแล้วไม่เกรงเท่าที่ควรแล้วไม่เกรงเท่าที่เมื่อก่อนเราเกรงแล้วครับมีความมั่นใจขึ้นครับอยู่ดีวันหนึ่งมีคนกลุ่มแบบมหาศาลคอยซัพพอร์ตเวลามีอีเวนต์เขาเกณฑ์กันไปให้กำลังใจส่งเสียงเรียกครับกลุ่มก้อนมวลพลังเหล่านี้มันสำคัญกับเราเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วมันสำคัญกับเราโดยเฉพาะจากคนที่ไม่มั่นใจกล้าที่จะทำอะไรมากขึ้นจนถึงวันนี้ครับอยากบอกอะไรพวกเขาครับจริงๆอยากจะขอบคุณพวกเขามากๆครับอยากจะบอกว่าทุกคนมักจะบอกเสมอว่าทุกคนรักผมทุกคนคอยสนับสนุนผมแต่ว่าผมก็อยากบอกพวกเขาเหมือนกันว่าสิ่งที่พวกเขารู้สึกผมก็รู้สึกกับพวกเขาเหมือนกันครับตั้งแต่แรกที่ผมยังไม่มีใครรู้จักเลยจังแบบโนเนมมากๆเลยครับจนวันนี้มีคนเริ่มอยากรู้จักผมมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเดินทางกับผมมาเรื่อยๆและคอยเป็นแสงสว่างในวันที่ผมอาจจะมืดๆไปบ้างอย่างเงี้ยครับมันก็ยังมันต้องมีวันแบบนั้นของชีวิตใช่ไหมวันที่เราถ้าพูดตรงๆ เจอกระแสดราม่าบ้างหรือความท้อถอยบ้างมีครับมีเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องแค่ดราม่าอย่างเดียวครับที่เป็นส่วนมืดๆที่บอกไปเมื่อกี้ครับอาจจะเป็นเรื่องความเครียดหรือความกดดันกับงานต่างๆครับอย่างช่วงคอนเสิร์ตเดียวของผมหรือว่าการรับ งานแสดงใหม่ๆอันนี้ก็เครียดเหมือนกันครับแต่ช่วงคอนเสิร์ตตอนนั้นเครียดที่สุดแล้วแหละครับเครียดมากๆซึ่งแฟนๆนี่แหละครับที่เป็นแสงสว่างของผมเหมือนกันเวลาเครียดมากๆนิวเป็นยังไงฮะอยู่ที่บ้านหรือแบบบรรยากาศไว้รอบตัวเป็นยังไงโอ้จริงๆถ้าผมเครียดเนี่ยจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับจะอยู่กับตัวเองก็จะไม่ค่อยอยากคุยกับคนอื่นด้วยซึ่งเราไม่อยากเป็นแบบนั้นเลยครับเราปกติเราอยากจะค่อยคุยกับคนอื่นเป็นรอยยิ้มให้คนอื่นนะครับแล้วก็อีกกำลังใจนึงก็จากคนรอบตัวครับจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆในค่ายนี่แหละครับใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือเฮียด้วยเหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคนรอบตัวพอพูดถึงแฟนคลับเรานึกอันหนึ่งคือในบรรดาหลากหลายภาษาเหลือเกินในคอมเมนต์ของนิวครับมันมีข้อความอันนึงเราอ่านแล้วแบบโอ้โหเป็นข้อความที่สั้นมากเลยแบบแทบจะเล่าทั้งหมดที่เราเห็นเลยเขาเขียนว่าแบบนิวคือของขวัญที่ดีที่สุดของเราเลยโอ้โหมันแบบเป็นคำที่ค่อนข้างครอบคลุมจริงๆผมไม่ได้แค่เป็นของขวัญให้ทุกคนนะครับทุกคนก็เป็นของขวัญสำหรับผมเหมือนกันนี่อยากบอกแฟนๆแบบนี้เหมือนกันครับเชื่ออย่างนั้นจริงๆแหละอันนี้เมื่อกี้นิวเกริ่นแล้วครับว่าเราจะมีคนรอบตัวก็สำคัญเราเชื่อว่าสำคัญจริงๆครับแล้วก็รายการแชร์ทูแชร์เนี่ยนอกจากเราเชิญนิวมาแชร์ในเก้าอี้แห่งเรื่องราวแล้วเนาะเรายังชวนคนที่อยู่รอบตัวของนิวเนี่ยมาแชร์ถึงตัวเขาในมุมที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหรือเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อนิว
ใครจะมาแชร์ถึงนิวเป็นคนแรกเนาะ ใครล่ะครับ นั่นสิครับใครล่ะครับ ฮัลโหลน้องดูนิวพี่ไหวนะ พี่ไหว คะคิดถึงจังเลยแฮปปี้มากๆนะคะที่เป็นหนึ่งในศิลปินนะคะในดวงใจนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องหนูนิวนะคะ ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกที่เจอน้องหนูนิวเนี่ยเราถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงหากเธอเคยรักใครนะคะ ก็จะมีน้องหมวยเขื่อนด้วยนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าไงดีบรรยากาศที่สนุกสนานมากแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะเราได้มีโอกาสได้ร้องเพลงของพี่หวายด้วยกันด้วยนะคะ ก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกน้องนูนิวว่าพี่ภูมิใจในตัวหนูมากๆแล้วก็แฮปปี้กับความสำเร็จของน้องมากเลยนะคะขอให้น้องเนี่ย successful แบบนี้แล้วก็ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะยังไงก็อย่าลืมพี่หวายนะคะหวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันอีกแล้วก็ออกซิงเกิลด้วยกันนะคะในฐานะรุ่นพี่นะคะหวายก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณน้องนะคะแล้วก็อยากจะบอกน้องว่าพักผ่อนเยอะๆนะช่วงนี้ทำงานหนักมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากที่จะให้น้องเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะแล้วก็หันมาดูmental health ของตัวเองด้วยนะคะเชื่อว่าคุณน้องเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างให้ตัวเองพักผ่อนหรืออะไรเลยนะคะก็อยากให้คุณน้องจำไว้นะคะว่า mental health ของเราก็สำคัญเหมือนกันนะคะยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างแบบนี้เสมอนะคะหวายกับมิกาเซ่ ด้วย ครับ โอ้ยขอบคุณครับพี่หวาย เติบโตมากับในเจเนอเรชันของการฟังเพลงในยุคกามิเหมือนกันถูกไหม ใช่ครับโอ้พี่หวายเป็นไอดอลของผมเหมือนกันครับเป็นศิลปินที่ชื่นชอบมากๆเลยครับเมื่อก่อนโอ้โหร้องเพลงพี่หวายได้เยอะมากๆเลยครับแล้วในวันหนึ่งใช่ครับเหมือนที่พี่หวายเล่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่าย MV หากเธอเคยรักใครแล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ววันที่เราจะได้เจอเขาเป็นๆเลยครับ เป็นเลยครับผม เจอเขามาอยู่ตรงหน้า ได้ร่วมงานกับเขาด้วยครับโอ้วันนั้นเป็นอะไรที่กับพี่เขื่อนด้วยครับ แล้วแบบมันดีมากๆเลยครับใช่แล้ววันนั้นก็มีโอกาสได้ร้องกับพี่หวายร้องเพลงกับพี่หวายด้วย เราเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วในวันนี้เราได้ร้องเพลงกับศิลปินที่เราชื่นชอบมากๆ เราเคยเป็นคนที่นั่งผ่านจอดูพวกเขา ใช่ครับแล้วในวันนี้ได้มาร้องเพลงด้วย มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยคิดในชีวิตเลยครับว่าเราจะมีวันนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะแวบมาคุยเรื่องนี้กันต่อครับ ครับ สิ่งที่หวายบอกก็สำคัญคือ mental health ครับ สำคัญไหมในการรับมือกับสิ่งโอบล้อมเราในช่วงนี้ สำคัญมากๆเพราะถ้าเราไม่ดูแลเราจะไม่สามารถทำงานต่างๆได้อย่างเต็มที่ครับก็หลายครั้งแล้วเหมือนกันครับเรานอนดึกชอบใช้ชีวิตสงบในช่วงเวลากลางคืนคนเดียวครับบางทีทำงานก็มึนๆหัวปวดหัวบ้างปวดตาบ้างแสบตาเบลอๆไปทำงานอย่างเงี้ยบ้างครับเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลย เพราะว่ากลัวเราแบบจะทำได้ไม่เต็มที่ ก็อย่างที่หวายพูดเลยครับพักผ่อนไม่เยอะ เรื่องพักผ่อนสำคัญมากๆครับทุกวันนี้พยายามนอนเร็วๆอยู่ครับแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับ สลับไปถามนิดนึง ครับ แล้ววันที่เราอยู่ในจอครับบรรยากาศที่บ้านเวลาเห็นคุณพ่อคุณแม่เห็นนี่อยู่ในจอเนี่ยเขาคุยอะไรกับเราบ้างไหม ไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูตัวเองในทีวีพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ครับ เพราะว่าเขินครับคุณพ่อจะเป็นประจำเลยเขาจะชอบเปิดเพลง คุณพ่อจะชอบนั่งอยู่กลางบ้าน แล้วคุณพ่อจะชอบเปิดเพลงผมผลงานหรือว่าคลิปสัมภาษณ์หรือว่าเวลาผมอยู่ในงานอย่างงี้ครับ แล้วเสียงก็จะดัง แล้วผมก็จะยินแล้วก็ฟ้าเปิดเหรอผมก็จะรีบหนีครับ เอ้า จะรีบหนีเพราะว่าเขินครับ นี่คือปัจจุบันปะ ปัจจุบันครับตอนนี้ก็ยังเขินอยู่ แต่ถ้าอย่างเวลาปามาไปดูในงานอย่างเงี้ยเราก็จะเขินนิดนึง แต่ว่าก็เพราะมีคนอื่นๆด้วยครับ เราก็จะเขินไม่ได้ใช่แต่พออยู่ที่บ้านโอ้เขินมากครับ ป้ากับม้าภูมิใจแหละ ก็แต่ป้ากับม้าน่าจะภูมิใจจริงๆแหละครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเขาที่เป็นห่วงคุณเหมือนกันครับ ที่เขาส่งคลิปมาให้เราฮะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งสำคัญ ครับ ซึ่งน่าจะเป็น mental health ที่ดีของคุณด้วยปึ้ง ที่ติดในความทรงจำแบบจริงๆมีหลายเรื่องครับผมแต่ มีเหรอ ในเรื่องที่เรารู้สึกแบบประทับใจของหนูเราเป็นความทรงจำสำหรับตัวเรามากๆก็คือรอบพรีเมียร์ของนิ่งเฮียครับผมด้วยความที่เราเห็นหนูมาตั้งแต่แบบ
แรกๆนะครับเข้าวงการยังแบบทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก้าวแรกจริงๆของหนูถามคำตอบคำไม่รู้จะพูดยังไงหรือไปยังไงเข้าใจแบบนี้แบบไหนอะไรเงี้ยโหผ่านมาเยอะมากๆแล้วก็สำหรับเรามันแบบประสบความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง MV ต่างๆถ้าไม่รักมันทำไม่ได้กับการร้องเพลงหรือว่ามีพรสวรรค์หรือว่าการแสวงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าหนูเอนจอยและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงมากๆความประทับใจของหนูครับผมโอ้โหประทับใจแบบหลายอย่างมากๆครับผมจริงๆแบบอยากบอกหนูมากๆว่าหนูเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่อดทนแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆมาแบบว่ายังอายุยังน้อยตอนนั้นจำได้เลยว่าหนูทำงานด้วยเรียนด้วยโหอดทนแล้วก็ทำการบ้านซ้อมร้องเพลงด้วยร้องเพลงหลายเพลงหลายภาษาด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าหนูตั้งใจอยากจะทำมันหรือว่าอยากจะแผ่ในสิ่งผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรืองานเนี่ยให้แฟนคลับได้เห็นว่ามีผลงานที่ดีทำผลงานที่ดีออกมาให้แฟนๆได้เห็นเรารู้สึกแบบประทับใจหนูมากๆเลยแล้วก็อย่างหนึ่งที่ประทับใจในตัวหนูคือนิสัยแหละครับผมนิสัยหนูเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่ามีความน่ารักนุ่มนิ่มมุกแบบแล้วมีเอาจริงก็เป็นคนที่แบบมีมารยาทในสังคมแบบมากๆถ่อมเนื้อถ่อมตัวดีมากๆอันนั้นก็อยากให้หนูแบบรักษาตรงนี้ไว้ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมก็เติบโตอย่างสวยงามนะครับผมจริงๆก็อยากจะบอกหนูอีกอย่างนึงจริงๆหนูอาจจะรู้แล้วแต่อยากจะพูดให้ฟังคือเรารู้สึกว่าความที่เราเป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วเรามีความใจเย็นทั้งคู่ซึ่งบางทียังรู้สึกว่าหนูใจเย็นกว่าเฮียด้วยซ้ำซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่าขอบคุณหนูมากที่หนูแบบใจเย็นแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมยังไงก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมครับ อาจจะบอกให้บ่อยนะครับเพราะว่าเขินนะครับผมยังไงก็อาจจะบอกว่ารักหนูนะรักหนูแบบจริงๆแบบอยากจะบอกเลยว่ารักหนูมากๆจริงๆแบบมองหนูเป็นคนที่ไม่รู้สิเรามองถ้าให้พูดตรงๆมันเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรียนรู้เห็นทุกอริยบทของเราไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านไม่ดีหรือว่าด้านต่างๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความเร็วแล้วเราตั้งใจที่เราไม่ได้จะเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรมากมายอย่างที่เคยบอกหนูไปว่าอยากให้หนูเป็นตัวเองนะครับผมก็ขอบคุณที่หนูเป็นตัวเองแล้วก็มีความที่เป็นตัวเองที่แบบน่ารักแล้วก็มีสไตล์เป็นของหนูอะไรเงี้ยจริงๆเราก็เป็นตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่ต้องแบบปรับจูนกันก็ขอบคุณที่แบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันพออยู่ด้วยกันมานานๆคำว่าพาร์ทเนอร์มันมีสิ่งหลายอย่างที่มันแบบเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันวันที่หนูมีชื่อเสียงหรือว่ามีสิ่งที่หนูแบบอยากจะทำยังไงเนี่ยก็อยากจะซัพพอร์ตแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมไม่ว่ายังไงหรือนานๆไปนะครับผมอยากจะปรึกษาเรื่องราวต่างๆหรืออะไรพูดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถปรึกษาเฮียทุกเรื่องได้หมดเลยครับผมยังไงก็อยากเป็นที่ปรึกษาของหนูด้วยแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงแล้วก็เป็นแรงกำลังใจพลังบวกให้หนูนะครับผมมีความสุขยังไงก็อยู่ตรงนี้ซัพพอร์ตไม่ไปไหนนะจ๊ะแค่จ้ะขอบคุณซี่ครับมนุษย์คนนี้สำคัญกับการเดินทางของเรายังไงครับสำคัญมากๆครับสำคัญมากๆเลยครับอย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้เลยครับว่าเฮียเป็นคนที่อยู่กับผมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริงๆครับแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่มีเฮียก็ไม่มีผมเหมือนกันครับคือเฮียเนี่ยเป็นถ้าให้ผมนิยามความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเฮียก็ไม่รู้จะนิยามว่าอะไรครับเพราะว่าเหมือนเขาเป็นทุกอย่างให้เราเลยครับเป็นทั้งพี่น้องเป็นทั้งเพื่อนเป็นคนที่อยู่ด้วยเวลาที่เรามีความสุขทุกข์เศร้าหรือว่าใดๆเขาผ่านมากับเราเยอะมากๆครับเพราะว่าเฮียเหมือนเป็นครูของผมด้วยครับอุ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบว่าเฮียคอยสอนอะไรสิ่งต่างๆให้ผมเยอะมากๆเลยครับเหมือนผมซึมซับทุกอย่างว่าแปลกจังพอเราไปเท่าเพื่อนเฮียแล้วพูดไม่ออกแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกเฮียว่าเหมือนกันครับคือรักเฮียเหมือนกันครับคำนี้เราไม่ได้บอกกันบ่อยครับแต่ว่าทุกครั้งที่บอกเรารู้สึกดีมากๆนานๆทีจะบอกครับบางทีการกระทำอาจจะสำคัญกว่าคำพูดก็ใช่ครับเราไม่ได้พูดคำว่ารักกันสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าการกระทำทุกอย่างของเฮียมันบอกได้เลยว่าเฮียก็แคร์เรามากๆเฮียก็รักเรามากๆแล้วเราก็รักเฮียมากๆเหมือนกันครับมันการเจอพาร์ทเนอร์ที่ดีมันสำคัญแหละในวงการบันเทิงเนาะเพราะว่าเขาเรียกว่าเราก็จับมือกันไปด้วยกันได้ในการทำงานใช่ครับรู้สึกว่าจริงๆช่วงนี้เรามีงานเดี่ยวกันค่อนข้างเยอะด้วยครับเราก็ต้องแยกกัน
แยกกันไปทำงานบ้าง แยกกันไปเติบโตบ้าง แต่ว่ายังไงเราก็อยู่ด้วยกันครับ อาจจะมีแฟนๆคิดว่าเราจะแยกกันแล้วหรอเรายังไม่แยกครับ เรายังอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้เราก็แค่แยกย้ายกันไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แยกย้ายกันไป เติบโต ใช่ครับเรียกแบบนั้นดีกว่า สุดท้ายยังไงเราก็มาเจอกันอยู่ดี อยู่ด้วยกันอยู่ดียังไงเราก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่ดีครับ แล้วเราก็คิดว่าในอนาคตเราก็จะเป็นยังจะจับมือกันไปอีกนานๆครับอย่างเฮียเคยบอกครับว่ายังไงสักวันหนึ่งก็ต้องมีครับที่เฮียอาจจะไปอยู่เบื้องหลัง อาจจะไม่อยู่เบื้องหน้าแล้ว ซึ่งในวันนั้นยังไงเราก็ความสัมพันธ์ของเราก็ยังจะดีอยู่แบบนี้นี่แหละครับยังไงเฮียก็ยังเป็นพาร์ทเนอร์ของเราเป็นเข้าใจครับการเดินทางเนี่ยบางคนจะมองถึงการทำงานในวงการบันเทิงมันจะมีแต่ความสนุกสนานเนอะจริงๆมันต้องผ่านอุปสรรคผ่านอะไรหลายอย่างมาด้วยกันแหละ ใช่ครับและการมีคนที่พร้อมเหนื่อยด้วยกันเนี่ยโคตรสำคัญเลย ก็เหนื่อยมีความสุขเหนื่อยเที่ยวเล่นสนุกกับเฮียผ่านมาหลายอารมณ์มากๆครับผ่านมาด้วยกันเยอะมากๆแต่พอเมื่อกี้คิดถึงวันที่เฮียอาจจะอยู่เบื้องหลังแล้วเราแบบแอบเศร้าเหมือนกัน แต่ว่าในวันนั้นคิดไปแล้วก็ยังไงเราก็ยังเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันแบบนี้นี่แหละครับใช่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆแบบนี้อยู่เหมือนเดิมก็ดีใจครับดีใจที่ชีวิตนี้ที่รู้จักเฮียครับทีนี้ก่อนอื่นขออนุญาตให้น้องซับน้ำตาครับเจ็ดก่อนดีกว่านะครับแค่นี้ก็ได้ครับผมเนี่ยจะโดนทีมงานว่าละ ผมเอง จริงๆมันแค่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยครับครับอยากให้เก็บทิชชู่ไว้ก่อนครับเพราะว่านอกจากที่จะเป็นแขกรับเชิญพิเศษ2คนที่จะมาแชร์กับน้องนิวแล้วครับเรายังมีคนสำคัญมากๆอีกคนหนึ่งครับซึ่งก็เป็นเบื้องหลังที่มีความหมายกับน้องนิวครับที่จะมาแชร์เรื่องราวของน้องนิวในมุมที่น้อยคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นครับคนนี้ครับใครเนี่ยครับเมื่อกี้เห็นคลิปจบแล้วไม่ใช่เหรอครับยังมีอีกเหรอครับเอ้าเมื่อกี้ดูจบแล้วจริงเหรอนี่เมื่อกี้จบแล้วจริงเหรอเมื่อกี้ครบ5 นาทีแล้วไม่ใช่เหรอครับเอ้ยถามจริงหรือพี่ตัดต่อผิดหรอมันมีคนนึงนะครับในคลิปอ่ะอ้าวจริงเหรอครับจริงเขาเป็นคนสำคัญมากเลยนะแล้วก็เป็นคนสำคัญที่อยากจะมาเล่าเรื่องนุ้งนิวอ่ะเอาเดี๋ยวขออนุญาตดูคอมแป๊บนึงนะครับดูคอมแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะนุ้งนิวต้องมีอะไรอุ้ยเอามาด้วยขอต้อนรับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับขอบคุณที่ให้เกียรติมาแชร์ครับคุณพ่อยินดีครับตอนนี้คือยังไงให้ถ่ายคุณพ่อชัดๆนะครับผมตกเฟรมก็ได้ปรับกล้องใหม่ได้เลยฮะไม่มีผมได้แต่ไม่มีผู้ชายท่านนี้ไม่ได้ครับเพราะว่านี่เป็นก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับที่สละเวลามานะครับเมื่อกี้เรามีการไม่รู้คุณพ่อได้ยินลูกชายพูดถึงตัวเองไปบ้างหรือเปล่าเมื่อกี้ก่อนที่คุณพ่อจะมาเราคุยกันว่าเราคุยถึงบรรยากาศในบ้านแล้วนิวบอกว่าพ่อบางทีชอบเปิดงานกลางบ้านเปิดงานของลูกกลางบ้านดูเสียงดังๆอ๋อเปิดเพลงเปิดอะไรอย่างนี้ครับภูมิใจก็ภูมิใจแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบบเหมือนเราก็ช่วยให้งานลูกเพิ่มยอดวิวยอดอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อไม่ตื่นเต้นนะก็นิดๆนะครับไม่เท่าไหร่ผมยังอึ้งอยู่ว่ายังไงก็ตกใจเหมือนกันเมื่อคืนงานเพิ่งแจ้งแล้วก็ตอนแรกต้องบอกนี้ครับว่ามาเป็นคลิปก็ได้แต่สุดท้ายคุณพ่อตัดสินใจมาผมเป็นเกียรติกับแชร์ทูแชร์มากๆเลยครับอยากให้คุณพ่อเล่าเรื่องถึงลูกหน่อยครับว่าอันดับแรกคือแฟนคลับได้เห็นกันแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้คุณพ่อสัมผัสได้ว่ามันมีมวลความรักจากแฟนๆมากมายพุ่งก็มาหาลูกของเราฮะย้อนกลับไปในวัยเด็กๆนี่เราเห็นความตั้งใจในการหรือปัจจุบันหรือสิ่งที่เห็นมาตลอดความตั้งใจในการทำงานของน้องนิวครับเวลาเขาอยู่บ้านเขาตั้งใจขนาดไหนเขาแบบมีความฝันแบบไหนบ้างอยากให้คุณพ่อแชร์ให้เราฟังหน่อยคือจริงๆถามว่าตั้งใจนี่ก็ตั้งใจทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องกิจกรรมอะไรต่างๆตั้งใจมากเวลาอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาบ้านก็ตั้งใจอ่านเพราะว่า
การทำคะแนนอะไรต่างๆพวกอย่างเงี้ยทำให้เราแบบตกใจอยู่เหมือนกันว่าบางทีแบบ คือเราไม่เคยคิดว่าเขาจะแบบสอบได้เกรดแบบเกรด4เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงต้นๆอาจจะ 3.97 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของห้อง หรือจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของชั้นอะไรอย่างเงี้ยอันดับต้นๆอยู่เหมือนกันทำให้เราตกใจแล้วก็ประทับใจมากๆแล้วก็อย่างการเรียนพิเศษภาษาจีนอย่างเงี้ยเราตั้งใจเรียนมากๆเรียนจนถึงมหาลัยก็ยังไม่ยอมจะเลิก แบบยังไหวอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องเรียนด้วยแล้วก็ทำงานกับดูมันดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายพองานมันเยอะมากขึ้นก็เลยแบบตัดสินใจแบบมันเลิกเรียนดีกว่า จะได้ทำงานได้เต็มที่ ส่วนการทำงานในปัจจุบันก็แบบเห็นเขาออกไปทำงานแต่เช้า แล้วก็กลับมาดึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเช้าก็ต้องออกไปอีกเนี้ยก็ยังถามเลยว่าแบบ เอ๊ะนิวเอาเวลาที่ไหนไปซ้อมพวกซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนิวก็บอกก็ซ้อมเวลาอยู่ข้างนอกก็ทำงานไปบางทีช่วงว่างก็ซ้อมไปด้วยอย่างเงี้ยหรือบางทีเราเดินผ่านห้องน้ำก็จะได้ยินเสียง ครับผม ได้ยินเสียงประจำเลยมึงทำร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็สังเกตได้อยู่ว่าเขาตั้งใจมากๆ ครับ ครับ คุณพ่อเคยออกรายการอะไรอย่างนี้ไหมครับ ไม่เคยครับ ผมว่านะคุณพ่อเล่าเก่งมากเลยเนี่ย เก่ง คุณ ก พ่อ ว่าผ พู ม ด อี เก่ ก งอ่ะ ผมชวนคิดเล่นๆนะถ้าสมมติตอนนี้ให้ย้อนกลับไปในวันที่นิวเด็กๆอะครับ ครับ เรื่องอะไรหรือเหตุการณ์อะไร ถ้าย้อนกลับไปสมัยเป็นเด็กๆเลยมันจะนึกถึงเสมอเลยคุณพ่อ นึกถึงเสมอแล้วมันเป็นเรื่องขำๆของเขามากกว่า ตั้งแต่เด็กเขาจะเฉาะเลาะ จอดแล้ว คุยเก่ง ชอบกวนๆ ครั อะ บ ไรเงี้ยโดยเฉพาะกับคุณพ่อเนี่ยเขาจะมากวนอยู่เรื่อย ยังไงฮะคุณพ่อยังไง เหมือนอะไรที่เขารู้ว่าเราไม่ค่อยชอบให้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูด แต่จำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไร แล้วคุณบอกคุณไม่เกเรไง ตอนเด็ก ตอนเด็กก็จะชอบหยอกชอบแกล้งครับ ชอบหยอกชอบแกล้งคุณพ่อมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย กวนๆแล้วก็อะไรเฟ้อฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เฟ้อฟ้า คือในวัยเด็กเนี่ยทางคุณพ่อก็ชอบพาน้องออกทริปแบบว่าแคมปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยว่าอยู่ที่แคมป์เราก็จะทอดไข่เงี้ยเราก็บอกให้น้องนิวไปหยิบไข่ให้หน่อยพอเผลอแป๊บเดียวน้องนิวลงไปนั่งอยู่กับพื้นนั่งขัดสมาธิแล้วไข่ก็แตกอยู่ตรงกลางตรงนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันพอเราเห็นเราก็ขำกัน เนี่ยเราก็มองแล้วมันก็เป็นความน่ารักแบบหนึ่งที่เคยเห็น แล้วก็เรื่องอาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเราให้เขาไปเรียนพิเศษฟุตบอล เตะฟุตบอลเพราะว่าคือทางพ่อก็ให้พี่ชายเขาไปเรียน ครับ แล้วตอนนั้นน้องน่าจะอยู่ประมาณสักป.2 ก็ถามก่อนเรียนก็ถามน้องนิวเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาไปเรียนปุ๊บเหมือนจะแบบว่าไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าเนาะจำได้ไหม ก็จำได้ว่าไม่อยากเรียน จำได้ทั้งหมดจำได้เท่านี้ จำได้ว่าไม่อยากเรียน ตอนที่เรียนไปเนี่ยก็เราก็คอยเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเขาก็จะแบบเหมือนแบบเขาก็จะเลี้ยงบอลไปหน้าบึ้งไปอะไรอย่างเงี้ยแบบลองถ้าลองนึกหน้าเขาอ่ะมันจะตลกก็คือแบบเลี้ยงบอลไปหน้าบึ้งไปเหมือนคนไม่อยากเข้ามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยฝืนเข้ามาบางทีก็ให้เป็นโกบ้างก็ยืนหน้าบึ้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น ไม่ใช่ทางนะ ใช่ก็ ไม่ใช่ทาง ไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบเล่นกีฬา หน้าตาไม่ค่อยสบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย นี่มันรายการอะไรครับเนี่ย รายการเผาลูก อ๋อเหรอครับ เริ่มไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วที่คุณพ่ออยากมาออกคือแบบอยากมาพูดเรื่องนี้มากหรือเปล่าเมื่อกี้ก่อนคุณพ่อมาเขาบอกว่าสัมผัสได้แหละว่าแบบคุณพ่อเนี่ยภูมิใจในเส้นทางการทำงานของเขา แต่เวลาที่คุณพ่อเปิดงานเขาต้องรีบแอบหนีขึ้นไปบนห้องแอบหนีที่อื่นบ้างเพราะเขิน ใช่ เพราะว่าไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้กันเท่าไหร่ ใช่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอยากถามคุณพ่อเวลาเห็นแบบลูกชายประสบความสำเร็จนะทำงานหนักเนี่ยครับมันมีเรื่องอะไรที่แบบคุณพ่อไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดกับนุ่นนิวไหมครับและอยากพูดในวันนี้ คือจริงๆเป็นห่วงเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเราก็เป็นห่วง เพราะว่าเราก็หมั่นถามเขาอยู่เรื่อยๆว่าแบบเหนื่อยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยไหวไหมถ้าไม่ไหวก็แบบก็บอกทางพี่ออฟบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคือถ้ามันกลัวเป็นห่วงว่า ถ้าเขาทำงานหนักเกินไปจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
เพราะว่าบางทีก็นอนดึกตื่นเช้าเลยแต่ก็ไม่ได้บ่อยนะไม่ได้ทุกวัน มันก็มีวันที่เขาได้พักบ้าง แต่ด้วยความที่เราเป็นพ่อแม่เราก็เป็นห่วงสุขภาพแค่นั้นเองก็อยากให้เขาดูแลสุขภาพให้ดี ในมุมกลับกันครับ ครับ นุ่นนิวพูดซึ่งเขินคุณพ่อไม่ค่อยกล้าบอกความรู้สึกเนาะแต่เราเชื่อว่าวันนี้นุ่นเติบโตจากนุ่นนิวคนนั้นนะมาไกลแล้ว อยากบอกอะไรกับคุณพ่อครับ ๆบอกเลยเขิน จริงๆตอนนี้ยังเคยอยู่ครับอาจจะไม่ได้บอกบ่อยเท่าไหร่ครับก็รักป้า อืม รักมากๆเลย ป้าก็รักลูกเหมือนกันเนาะรักมากที่สุดเลยล่ะภูมิใจเนาะป้าภูมิใจในตัวน้องนิวมาก ดีใจที่มีวันนี้ ดีใจที่ลูกได้ทำในสิ่งที่รัก ไม่รู้จะบอกไปแล้ว ไม่เป็นไร ให้เลย ขอช่วยนุ่นนิวด้วยครับ ไปไหนแล้วครับ ไปตั้งแต่ดอกเมื่อกี้แล้วความจริงแล้วเผื่อผมด้วยก็ได้นะครับเราเนี่ย พูดไม่ออกเลยอ่ะ พูดไม่ออกเลย ครับ มันไม่มีคำไหนยาวคำว่ารัก แค่นั้นเอง คุณพ่อเวลาลูกชายกลับดึกอยู่รอไหมฮะ บางวันก็อยู่รอบางวันก็ไม่ได้อยู่ เพราะว่าเขากลับดึกมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รอแต่ถ้ารู้ว่าวันไหนถ้าเขาจะต้องมีของมาเนี่ยก็จะบางทีก็ขึ้นนอนแล้วแต่เราก็ยังแอบมองอยู่ มีของมาหมายถึง ขนของอะไรอย่างเงี้ยของไม่ว่าของจากแฟนคลับเอามาให้ หรือว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวถ้าเกิดเขามี ถ้ายังไม่หลับ เราก็จะช่วยเขา เป็นทีมซัพพอร์ต อะไรประมาณนั้น น่ารักสุดอ้าวขอบคุณพ่อมากที่มาร่วมแชร์สู่แชร์ในวันนี้ครับ เป็นเกียรติรายการจริง ครับ ๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าพลังเมื่อกี้มันให้กำลังใจใครหลายคนเลย ครับ แล้วก็ทำให้ผมตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันบางเรื่องขออนุญาตไม่บอกเรื่องในความสัมพันธ์กับพ่อลูกนะเชื่อว่าผู้ชมก็น่าจะได้ความรู้สึกกับไวฟ์ดีๆบางอย่าง ขอบคุณพ่อนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเป็นแฟนครับคุณพ่อครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับคุณพ่อ ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณพ่อพักก่อน ครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณพ่อครับส่งคุณพ่อกลับบ้านเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เซอร์ไพรส์ไหมครับ เซอร์ไพรส์เกินไปครับ เซอร์ไพรส์นี่ก็เป็นการออกรายการครั้งแรกของป้าด้วยครับ ครับ พ่อด้วย เป็นเกียรติกับรายการจริงๆ แล้วก็มันทำให้เราเห็นพอคุณพ่อมาเล่าได้เห็นความพยายาม ของคนคนหนึ่งที่แบบเรียนไปด้วยเนาะแสดงซ้อมร้องเพลง ไปซ้อมในห้องน้ำบลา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 พอพูดถึงการทำงานครับเราณวันนี้ถ้าถามตอนนี้นะนุนิวตั้งใจหรือมันมีโกลในฝันของเราในอนาคตยังไงบ้างครับ โกในฝันล่ะครับ ก็ผมมักจะมีเป้าหมายมี จุดมุ่งหมายใหม่มาเรื่อยๆเลยครับ อย่างตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการแสดงเราก็อยากจะได้รับบทบาทใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยได้แสดงมาก่อนครับ อย่างผมชอบหนังแฟนตาซีมากครับ เราก็อยากมีสักวันที่เราได้ไปเล่นหนังแฟนตาซีบ้างอย่างเวทมนต์อย่างเงี้ยเราชอบมากๆครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่าเราต้องใช้จินตนาการสูงพอสมควรเลยครับใช่ส่วนเรื่องการร้องเพลงเนี่ยก็ตอนนี้จุดมุ่งหมายคืออยากจะมีคอนเสิร์ตเต็มของตัวเองครับใช่อย่างตอนแรกก่อนหน้านี้ก็โอเคอยากมีซิงเกิลนะตอนนี้เรามีแล้ว ซึ่งเราก็มีจุดมุ่งหมายใหม่แหละ ครับ ครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่แฟนๆมาเยอะครับเราอยากรู้ว่าพอเราไปยืนอยู่ตรงนั้น มวล ใช่ครับ ตรงนั้นคนเดียวแล้วแฟนๆล้อมรอบเยอะมากๆ ถ้าเป็นหมื่นก็ให้หมื่นคนเลยก็จะดีครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าครับ ใช่เราอยากรู้ว่าตอนที่เราอยู่บนนั้นน่ะมันจะใจฟูขนาดไหนครับ มันจะตื่นเต้น มันจะกลัวมันจะเกรงมันจะมีความสุข คิดว่าน่าจะมีหลากหลายอารมณ์มากๆครับ แต่อยากสัมผัสว่าจะเป็นยังไงครับ พอพูดถึงพาร์ทนักแสดงมากครับวันนี้เราแน่นอนว่าลูกนิวอ่ะเป็นที่รู้จักจากซีรีส์วายเนาะเรามองการเติบโตของซีรีส์วายในอนาคตรวมถึงบทบาทการเป็นนักแสดงของเราอ่ะในอนาคตยังไงบ้างอยู่ในซีรีส์วายอยู่ภาพยนตร์หรืออยู่อะไรก็ได้เรามองในเรื่องการเติบโตแบบนี้ยังไงบ้าง จริงๆคิดว่าเราอยากจะลองทำในทุกๆอย่างที่เราอยากจะทำครับใช่จริงๆผมไม่ได้ติดอะไรเลยครับ จริงๆ เราภูมิใจด้วยซ้ำครับที่
เติบโตได้เรียกว่าโตมากับซีรีส์วายเลยครับอย่างทุกวันนี้ครับยังมีการจำกัดว่าซีรีส์วายเนี่ยนักแสดงซีรีส์วายเนี่ยก็เป็นแค่นักแสดงซีรีส์วายครับอาจจะไม่ได้มีความสามารถอะไรเท่าไหร่ครับแต่อยากจะให้มองว่าซีรีส์วายก็เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเหมือนกันครับใช่นักแสดงซีรีส์วายก็คือนักแสดงคนหนึ่งครับไม่อยากให้มีการแบ่งแยกหรือว่าทำให้มีการมองซีรีส์วายว่าเป็นซีรีส์ที่แปลกแยกอย่างนี้ครับใช่อย่างทุกวันนี้เราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆครับใช่ผมสุดท้ายมันคือการแสดงส่งข้อความบางอย่างให้กับคนดูเหมือนกันใช่ครับพูดถึงเรื่องสิ่งหนึ่งที่นุนิวให้ความสำคัญตั้งแต่ก่อนเข้าวงการคือเรื่องของความหลากหลายเรื่องของการสมรสเท่าเทียมในวันนี้สังคมไทยเนี่ยเดินหน้ามาเรื่อยๆต้องบอกว่าเดินหน้ามาอย่างมีความหวังกว่าหลาย10 ปีก่อนด้วยซ้ำนะอยากให้นุนิวพูดถึงเรื่องของความสำคัญหรืออยากเรื่องของสมรสเท่าเทียมในมุมของเราในวันนี้ครับหลายๆคนที่ติดตามผมตั้งแต่ช่วงแรกๆครับก็ จะรู้ว่าผมสนับสนุนเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการอีกครับจนกระทั่งเรามีซีรีส์หรือว่าจนมาถึงทุกวันนี้เราก็ยังสนับสนุนอยู่ครับใช่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศนี้สมบูรณ์แบบ 100% สักทีครับใช่จริงๆความเท่าเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ควรจะมีครับไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนหลายคนอาจจะมองว่าแค่รักอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วเรารักกับคนรักของเราก็พอแล้วแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่พอครับเพราะว่าความรักในแต่ละความรักเนี่ยล้วนที่จะควรจะมีความเท่าเทียมเป็นของตัวเองครับควรจะมีความเท่าเทียมที่ทุกๆความรักเท่าเทียมกันเราก็จะได้สิทธิต่างๆอย่างเท่าเทียมกันครับเพราะมันมีเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยกันอีกเนอะใช่ครับยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ทุกคนควรจะมีเท่าๆกันครับใช่ครับก็เลยอยากจะสนับสนุนมากๆผมก็เลยอยากจะยืนอยู่เคียงข้างสมรสเท่าเทียมนี่แหละครับจนกว่าจะถึงเวลาที่เรื่องนี้สมบูรณ์แบบในประเทศนี้จริงๆครับเรามองความสัมพันธ์ในเรื่องความรักมุมมองความรักของเราในวันนี้ของนุนิวในวันนี้เป็นยังไงฮะแล้วก็เราเคยคิดถึงเรื่องชีวิตคู่ในแบบของตัวเองไหมในอนาคตมุมมองความรักของผมนะครับจริงๆตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ครับเพราะว่าค่อนข้างจริงจังกับงานมากๆเลยเรื่องของความรักคิดว่าถ้าสักวันหนึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นคือความรักที่เราพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับมันครับแต่ว่าในวันนี้ก็เต็มที่กับงานก่อนดีกว่าครับส่วนกับเฮียอันนี้ก็เป็นความรักเหมือนกันนะครับใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการดูแลกันจริงๆเราเห็นแหละเราเห็นคุณไปกินข้าวเราเห็นคุณไปใช้เวลาปรึกษาด้วยกันใช่ครับเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจและก็ดีมากจริงๆครับเราคุยมาทั้งหมดเราเห็นตัวตนของน้องนิวนี้เยอะขึ้นทั้งจากแขกรับเชิญจากคุณพ่อที่ขีดเส้นใต้ว่าน่ารักเหลือเกินครับจากวันที่เป็นเด็กขี้อายไปมีเพื่อนไม่กล้าแสดงออกมาแสดงละครมาร้องเพลงมีแฟนคลับจากหลายประเทศทั่วโลกพอมองย้อนกลับไปในชีวิตของคนคนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคนที่ชื่อนุนิวเนี่ยคนที่ชื่อนุนิวล่ะครับก็เขาโตขึ้นเร็วมากๆจริงๆครับเพราะก่อนที่เขาจะมา เข้ามาในวงการเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับเรียกว่าเรียนไปวันๆไม่ได้มีความฝันอะไรเลยครับจนกระทั่งเขาได้เข้ามาสู่การทำงานจริงๆเขาได้เติบโตขึ้นได้เจอแรงกดดันทั้งไม่ว่าจะมากหรือน้อยเขาได้สัมผัสกับบรรยากาศต่างๆไม่ว่าจะทั้งดีหรือก็มีไม่ดีบ้างครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นทุกอย่างทำให้สัมผัสกับความรักด้วยความรักจากแฟนๆอย่างนี้ครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นทำให้เขาโตขึ้นมากๆจริงๆครับภายในแค่ระยะเวลา2 ปีกว่าๆครับซึ่งมันเร็วมากนะเร็วมากครับแล้วรู้สึกว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นมาเทียบกันแล้วต่างกันมากๆจริงๆครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งความมั่นใจความศักยภาพต่างๆหรือว่าความสามารถต่างๆที่เราก็พยายามพิสูจน์มาจนถึงทุกวันนี้ครับเราโตขึ้นมากจริงๆครับคุณถึงได้ฉายาว่าอะไรนะลูกชายแห่งชาติ
เพราะความน่ารักความพยายามแบบนี้แหละผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้สึกแบบเดียวกัน ครับ ในรายการแชร์ทูแชร์ครับนุนิวเราอยากให้แขกรับเชิญแชร์เรื่องราวอะไรสักก็ได้สักเรื่องเป็นเรื่องของตัวเองหรือเรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่าเป็นความสำคัญเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ สิ่งที่นุนิวอยากแชร์ที่สุดในวันนี้คือเรื่องอะไรครับ คิดว่าจริงๆแล้ว อยากจะแชร์กับทุกๆคนครับว่าทุกวันนี้เหมือนโลกโซเชียลค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเหมือนกับว่าอย่างเวลาที่เราทำงานทำผลงานอะไรออกมาสักอย่างเนี่ยครับจะมีพี่ๆทีมเบื้องหลังอยู่ที่คอยสนับสนุนคอยดันเราเต็มที่มากๆพวกเขาตั้งใจทำกันมากๆจริงๆครับแต่ว่าอย่างเวลาที่อาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกันบ้างก็อยากให้ผู้คนในโซเชียลค่อนข้างที่จะระมัดระวังในการใช้คำพูดดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าแต่ละคำพูดที่เราใช้ในโซเชียลเนี่ยครับพิมพ์แต่ละอย่างออกมาเนี่ยจะไปกระทบจิตใจของคนคนหนึ่งมากน้อยขนาดไหนแล้วจะไปสร้างบาดแผลให้เขาขนาดไหนครับก็ใช้คำพูดที่เซฟใจกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่ามันบางอย่างที่นุนิวพูดเลยบางทีมันเป็นคำสั้นๆแต่เราไม่รู้ว่าคนอ่านคือรู้สึกอย่างไรใช่ครับบางทีติได้ชมได้เสมอเลยครับแต่ว่าเลือกใช้คำพูดดีกว่าครับเราเลือกใช้คำพูดที่บอกกันดีๆก็ได้อย่างเงี้ยครับใช่อาจจะไม่ต้องด่าก็ได้ครับสมมุติว่าวันนี้พอจบรายการนะครับต้องไปพิมพ์ Twitter บอกเรื่องราวการคุยในวันนี้ทั้งหมดเป็นข้อความสั้นๆตั้งแต่ต้นรายการจนปิดรายการนิวจะพิมพ์ว่าอะไรฮะจริงๆใช้เขามีความสุขเหมือนกันครับเพราะปกติผมไม่ได้เล่าอะไรให้คนอื่นๆฟังมากมายขนาดนี้ครับบางทีวันนี้อาจจะได้พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยแบบอาจจะอยากพูดแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาครับได้เล่าสิ่งต่างๆได้เหมือนได้ระบายออกมาด้วยใช่ครับก็มีความสุขครับมีความสุขมากๆครับแล้วเรากำลังจะรอความสุขใหม่ๆของนุนิวเนอะวันนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์สู่แชร์นะครับแล้วก็ฝากแฟนๆของนุนิวด้วยนะครับก็ให้กำลังใจเขาต่อไปแล้วก็ขอบคุณที่ดูรายการถึงตอนนี้นะครับฝากกด subscribe รายการนะครับฝากแชร์คอนเทนต์ของแชร์ทูแชร์สำคัญกว่าคือฝากแชร์ตัวตนของนุนิวได้รู้จักนุนิวเยอะขึ้นมากๆไม่ใช่แค่คุณที่มีความสุขผมก็มีความสุขที่ได้คุยกับคุณในวันนี้เหมือนกันครับแล้วคุยกันใหม่ได้ครับแล้วมามีความสุขในรายการด้วยกันใหม่ครับขอบคุณมากครับนุนิวครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่เชิญมารายการนี้ครับยินดีอย่างยิ่งครับผู้คนในโซเชียลค่อนข้างที่จะระมัดระวังในการใช้คำพูดดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าแต่ละคำพูดที่เราใช้ในโซเชียลเนี่ยครับพิมพ์แต่ละอย่างออกมาเนี่ยจะไปกระทบจิตใจของคนคนหนึ่งมากน้อยขนาดไหนแล้วจะไปสร้างบาดแผลให้เขาขนาดไหนครับ